หุ้นที่อยู่ในกองทุนวายุพักหนึ่งมันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างนะครับและที่สำคัญเลยมันจะน่าลงทุนแค่ไหนคลิปนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะผมมีทำกลุ่มลับกลุ่มหนึ่งนะตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาว่าห้องลับนักลงทุนนะครับซึ่งต้องบอกว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยความตั้งใจของผมหลักๆเลยนะก็คือว่าอยากจะช่วยซัพพอร์ตให้กับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับไปจนถึงอยากได้แนวคิดทางด้านการเงินนะครับหรือประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนาะที่สามารถพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้นะครับซึ่งแน่นอนในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันสดๆในช่องทาง Zoom นะครับทุกๆวันพุธช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มโดยประมาณนะครับและแน่นอนในสัปดาห์ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะมาคัดหุ้นครับตามมุมมองส่วนตัวของผมให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันในกลุ่มอาจจะไม่ได้เน้นไปที่การสอนเป็นหลักนะจะเน้นไปที่การแชร์เป็นหลักซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่คุณอาจจะอาศัยการครูพักลักจำได้ด้วยเช่นเดียวกันและสามารถถามตอบกันสดๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับเราจะอยู่ด้วยกัน1 ปีกันเต็มๆเลยนะครับและในรุ่นล่าสุดที่ผ่านมานะที่ผมได้เปิดกลุ่มนี้เอาไว้นะในภาพที่คุณเห็นอยู่นะนี่คือการคัดหุ้นที่เกิดขึ้นนะก็มีหุ้นอยู่ประมาณ 29-30 ตัวนะครับสีเขียวที่คุณเห็นอยู่ก็คือเป็นบวกนะครับเป็นบวกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับสีม่วงเนี่ยก็คือเป็นบวกเนาะแต่ว่าผลตอบแทนมันอาจจะอยู่แบบระดับเบื้องต้นนะครับส่วนสีแดงคือติดลบนะครับผมแน่นอนครับมันอาจจะไม่ได้กำไรทั้งหมดเนาะแต่ในช่วง9 เดือนที่ผ่านมานะในหุ้นต่างๆที่ผมได้มีการคัดออกมาแล้วก็แชร์ในกลุ่มห้องลับนักลงทุนตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่มโอกาสให้ใครต่อใครหลายคนครับสามารถสร้างผลตอบแทนโดยเฉลี่ยระดับที่ 20-24% กันเลยนะครับซึ่งหุ้นบางตัวที่ขึ้นไปสูงสุดในช่วง9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีดตัวขึ้นไปถึง70 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับแต่บางตัวมันก็ไม่ถึงนะก็มีตัวที่ติดลบอยู่ประมาณ 16-17% อยู่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณเป็น1 คนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับในห้องลับนักลงทุนพิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับสำหรับคนที่เรียกได้ว่าคุณไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนรู้แบบสดๆนะครับแต่คุณอยากจะฟังข้อมูลนะครับหรือเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองนะไม่ต้องถามตอบกันสดๆนะครับคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้โดยการสมัครผ่านการเป็น Membership ในช่อง Bond Happiness Investor ช่องนี้นะครับผ่านห้องเรียนวงในได้เลยนะครับซึ่งวิธีการสมัครห้องเรียนวงในครับก็คุณเข้ามาที่ Bond Happiness Investor ตรงนี้ได้เลยช่อง Bond Happiness Investor นะครับแล้วก็กดปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะมีวิดีโอที่เป็น2 รูปแบบนะครับซึ่งโพสต์เอาไว้สำหรับสมาชิกนะโดยรูปแบบของวิดีโอเนี่ยจะมีอยู่2 แบบเนาะสำหรับการเป็น Membership คือคนที่สมัครห้องเรียนวงในปกติกับคนที่สมัครห้องเรียนวงใน VIP นะครับแน่นอนครับห้องเรียนวงในคุณจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องลับนักลงทุนด้วยเช่นเดียวกันแต่ห้องเรียนวงใน VIP มันจะเป็นอะไรที่สเปเชียลไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนถ้าคุณเป็น1 คนที่สนใจนะเลือกเอาได้เลยนะว่าจะสมัครที่ห้องลับนักลงทุนเพื่อเรียนถามตอบกันสดๆในช่องทาง Zoom ทุกวันพุธนะครับหรือคุณจะสมัครผ่านการเป็น Membership ในช่อง Bond Happiness Investor ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าหัวข้อในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นที่อยู่ในกองทุนวายุพักนะว่ามันมีหุ้นตัวอะไรอยู่บ้างนะแล้วมันจะมีความน่าสนใจในการลงทุนแค่ไหนนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะเพราะฉะนั้นจดจำเอาไว้ให้ดีนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคตั้งต้นกันมาก่อนเลยนะครับถ้าใครอยากจะรู้นะว่ากองทุนวายุพักหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นซื้อขายในตลาดหุ้นไทยวันที่7 ตุลาคมที่ผ่านมามันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างนะครับคุณก็เซิร์ชเลยครับนี่ครับผมก็เซิร์ช Google ธรรมดานี่แหละครับวายุ1เนี่ยลงทุนหุ้นอะไรบ้างจากนั้นครับนี่ครับมันจะมีบอกกับวายุ1สินทรัพย์ที่ลงทุนคลิกเข้าไปเลยครับ
มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ settrade.com นะนี่ครับกองทุนรวมวายุพักหนึ่งชื่อนะวายุ1เลยนะครับก็จะเห็นนะว่าเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้น 89% นะพันธบัตรรัฐบาล 7% เงินฝากธนาคารนะประมาณ 2% นะมีหุ้นกู้อีก 0.55% หน่วยลงทุนใบสำคัญแสดงสิทธิตราสารอนุพันธ์อะไรก็ว่าไปแต่หลักๆเนี่ยให้เข้าใจเลยนะครับเขาลงทุนหลักๆในหุ้นนะ 89% และแน่นอนที่สุดครับคุณอย่าลืมนะนโยบายของกองทุนนี้นะครับนี่ครับนี่คือนโยบายของกองทุนนี้นะคุณก็เข้ามาอ่านได้เลยนะจากตรงหน้าภาพรวมตรงนี้นะเลื่อนลงมาด้านใต้ได้เลยเนาะก็เห็นว่าเขาจะเน้นไปที่การลงทุนเชิงรุกนะครับในเซ็ต50เซ็ต100ส่วนในสินทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นนะว่าเขาลงทุนไปกับหุ้นอะไรบ้างเราก็มาดูกันเลยนะTop 5 Holding ของเขานะครับก็จะมีหุ้นปตทนะครับ 34% โดยประมาณ SCB นะครับก็อีก 25% นะครับ TTB นะครับอีก 5.5% KTB ครับอีก 3.36% แล้วก็ BCP บางจากนะครับ 3.03% แน่นอนครับหุ้น5ตัวที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูทีละตัวนะครับว่าตัวไหนมีความน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะตัดสินใจเข้าลงทุนเองเนาะอย่างตัวแรกปตทนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาดูเบื้องต้นงบ6เดือนเนี่ยก็รายได้อยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทนะครับตีเต็มปีน่าจะมี 3.2 ล้านบาทก็ถือว่าทรงๆเนาะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับกำไรสุทธิ 64,000 ล้านบาทนะครับเต็มปีก็น่าจะมีสักประมาณ 128,000 ล้านบาทนะครับก็แนวโน้มเติบโตขึ้นนะครับในขณะเดียวกันครับสิ่งที่มีความน่าสนใจเลยนะครับคือปันผลหุ้นตัวนี้เนี่ยราวๆ 6% กันเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงแรกที่ใครติดตามรายละเอียดของกองทุนวายุพักนะครับเขามีนโยบายนะครับที่แชร์เอาไว้นะว่าตั้งใจจะจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนนะครับที่ 3-9% โดยประมาณนะครับขึ้นกับผลตอบแทนที่เขาได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเราดูอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะที่เขาจะเลือกปตทเข้ามาในลิสต์ครับพอเรามาดูในทรงกราฟนะครับก็จะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าหุ้นปตทเนี่ยตั้งแต่โควิดราคาก็ถือว่าไม่ค่อยไปไหนสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือในภาพใหญ่ที่เราเห็นในตอนนี้นะครับเจนอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้ราคาของปตทมันฝ่าแนวต้านกดตรงนี้มาแล้วนั่นเองนะไม่ได้บอกว่าหุ้นตัวนี้มันจะพุ่งขึ้นไปนะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อบริเวณแถวๆแนวรับที่เป็นแนวต้านนะพอมันฝ่าขึ้นไปได้ก็จะกลายเป็นแนวรับเนาะมันก็อาจจะเป็นจุดที่ดีซะมากกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดบอกว่ากองทุนนี้เนี่ยเข้าซื้อตั้งแต่เดือนเซฟหรือว่าเดือนออกนะครับก็จะเห็นว่าราคามันก็อยู่แถวๆใกล้ๆแนวต้านกดที่เราพูดถึงนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่ามีโอกาสที่ราคาจะไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจแบบเน้นลงทุนกินปันผลนะหุ้นตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในลิสต์ที่ตอบโจทย์คุณอยู่ก็เป็นไปได้นะครับหุ้นตัวถัดไปครับคือหุ้น SCB นะครับ SCB เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่ารายได้ช่วง6เดือนตีไปประมาณ 160,000 ล้านตีเลขกลมๆไปประมาณ 170,000 ล้านนะถ้าตีเต็มปีเนี่ยก็น่าจะมีสักประมาณ 214,000 ล้านนะแนวโน้มก็จะถือว่าโตกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับในขณะที่ตัวเลขกำไรสุทธินะครับ 21,300 ล้านตีเต็มปีก็น่าจะมีสักประมาณ 42,600 นะจะเห็นว่ากำไรแนวโน้มอาจจะดรอปลงนะครับแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วนั่นเองแต่เชื่อครับกองทุนวายุพักที่สนใจหุ้นตัวนี้เป็นพิเศษก็คงอยู่ที่จุดนี้ครับคืออัตราเงินปันผลนะครับพร้อมจะจ่ายอยู่ที่ 9.4% เลยนะถือว่าสูงมากๆนะก็คงต้องลุ้นนะว่าปีนี้จะสามารถรักษาระดับกำไรไปอยู่ที่ 43,500 ล้านกันได้หรือเปล่าเนาะถ้าทำได้เนี่ยปีหน้าก็มีโอกาสจ่ายปันผลระดับ 9% เกิดขึ้นและถ้าเรามาดูในส่วนของทรงกราฟนะครับก็ต้องบอกว่า SCB ผมตีแนวต้านกดเหมือนปตทสักครู่เลยนะจะเห็นว่าถ้ามันมีการเข้าซื้อแถวๆเดือนเซฟหรือว่าเดือนออกนะครับก็จะเห็นว่ามันอยู่ใกล้ๆบริเวณแนวต้านกดเนาะซึ่งมันอาจจะยังฝ่าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่อย่างน้อยที่สุดก็ได้ต้นทุนที่ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับในขณะเดียวกันครับช่วงเดือนเซฟเดือนออกคุณจะเห็นว่าตัวเส้น MACD ตัวนี้ครับมันเริ่มมีแนวโน้มในการตัดขึ้นเกิดขึ้นนั่นเองวอลลุ่มก็โผล่เข้ามาหน่อยๆนะครับในช่วงเดือนเซฟนะครับก็คงต้องจับตามองเนาะว่า SCB ตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสเติบโตขึ้นได้หรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้ากินปันผลระดับ7หรือ8หรือ 9% เนี่ยผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนก็น่าจะพอใจดังนั้นใครที่เป็นสายปันผลนะครับก็อาจจะลองพิจารณาดูนะครับว่า SCB จะตอบโจทย์เป้าหมายในการที่คุณอยากจะถือครองตัวธุรกิจนี้หรือเปล่านะครับหุ้นตัวถัดไปครับคือ TTB ครับในส่วนของ TTB ครับ6เดือนที่ผ่านมานะครับรายได้ก็อยู่ประมาณ 49,000 ล้านตีเต็มปีก็น่าจะประมาณปีที่แล้วนะครับ 94,000 ล้านโดยประมาณตัวเลขกำไรสุทธิ 1,600 ล้านนะครับเต็มปีก็น่าจะมีสักประมาณ 21,200 ล้านก็มีโอกาสเติบโตขึ้นนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับตัวเลขเงินปันผลเนี่ยก็ประมาณ 5.5% ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับแต่แน่นอนครับถ้าเกิดคุณมาดูทรงกราฟ TTB เนี่ยโอ้โหเราจะเห็นชัดเจนนะว่ามันฝ่าขึ้นมาแบบขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะขึ้นมาแบบยาวๆเลยนะครับผมดิดตัวขึ้นตลอดนะครับ
หรือถ้ามาดูในกราฟ Week เนี่ยก็จะเห็นว่ามันฝ่าเส้น EMA ตรงนี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามาดูในกราฟ Day เนี่ยก็จะเห็นว่าดูเหมือนกราฟจะมีการย่อตัวลงมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะส่วนตัวผมเนี่ยก็คงต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่ไปจนถึงภาพเล็กนะครับเป็นผมคงต้องรอให้มันย่อลงมาก่อนอย่างน้อยเนี่ยถ้าต่ำกว่าเส้น EMA เส้นนี้ได้เส้น EMA สีเขียวตรงนี้ก็คือเส้น EMA 200ได้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปลุ้นเอากันไปนะครับผมว่ามันจะย่อตัวลงมาได้หรือเปล่านะครับหุ้นตัวที่4ครับคือ KTB ครับ KTB ถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของรายได้นะครับตีไป6เดือนก็คือ 130,000 ล้านโดยประมาณเนาะเป็นปีก็น่าจะมีสัก 260,000 ล้านก็รายได้เติบโตขึ้นนะก็ดูโอเคเลยนะครับกำไรสุทธินะครับ 22,000 ล้านนะครับตีเต็มปีก็น่าจะมีสัก 44,000 ล้านก็เติบโตขึ้นนะสำหรับตัว KTB นะครับตัวเลขเงินปันผลอาจจะต่ำกว่า TTB สักเล็กน้อยนะแต่ก็จ่ายระดับ 4% นะครับก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ของกองทุนวายุพักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้ามาดูในทรงกราฟเนี่ยโอ้โหก็ดูเหมือนว่าดีดตัวพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมมองเห็นคือดูเหมือนเส้น MACD ตัวนี้เริ่มมีการทำ Golden Cross นะครับตัดขึ้นไปนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดูดีเลยนะส่วนเส้นสีเขียวตรงนี้ถ้าเรามามองว่ามันคือแนวต้านที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือรอบที่1นะครับรอบที่2นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีตรงนี้นะครับรอบที่3นะครับตรงนี้รอบที่4นะครับตรงนี้รอบที่5ปัจจุบันเนี่ยมาเทสแนวต้านรอบที่6ผมเลยมองภาพอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับถ้าโชคดีนะครับตัวนี้อาจจะฝ่าแนวต้านขึ้นไปได้และทำให้ราคาดิดตัวพุ่งสูงขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นสำหรับ KTB คงต้องมาจับตามองกันดูนะว่ามีโอกาสที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับและตัวสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือ BCP นะครับบางจากนั่นเองซึ่งตัวบางจากเนี่ยรายได้เนี่ย 295,000 ล้านก็เฉียด 300,000 ล้านเลยนะตีเต็มปีรายได้น่าจะเกือบ 600,000 ล้านนะเติบโตขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่กำไรสุทธิครับ 4,200 ล้านนะครับตัวเลขเต็มปีก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ 8,000 กว่าล้านนะกำไรดูเหมือนจะดรอปลงนะอาจจะขายได้เยอะครับแต่ต้นทุนหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้สวยก็เป็นไปได้นะครับแต่ตัวเลขเงินปันผลเขาจ่ายระดับ 5.3% ก็ผ่านเกณฑ์กองทุนวายุพักอีกแล้วและถ้าเรามาดูในทรงกราฟนะครับก็เห็นว่าโอ้โหตัวกราฟเนี่ยมันดีดตัวพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตั้งแต่โควิดมาเนาะในส่วนของกราฟวีก็ดูเหมือนว่าเพิ่งมีการย่อเองในช่วงประมาณออกัสแถวๆกลางออกัสนะครับผมและถ้าดูกราฟเดย์นะครับหนึ่งสิ่งสำคัญมากเลยคือกราฟเดย์เนี่ยเริ่มย่อลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 200นะครับแปลว่าถ้าซื้อเก็บนะครับจากจุดที่ต่ำกว่าเส้น EMA 200ตรงนี้แล้วมันสามารถฝ่าขึ้นไปได้นะก็มีโอกาสที่จะดีดตัวทะลุขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เล่น BCBG ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมนะหุ้น5อันดับแรกที่กองทุนวายุพักได้เข้าไปลงทุนมันมีหุ้นอะไรอยู่บ้างนะครับและแต่ละตัวมีความน่าสนใจระดับไหนเพราะฉะนั้นคุณก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของคุณกันให้ดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามที่คุณสนใจอยากจะเรียนห้องลับนักลงทุนกันสดๆหรือว่าเรียนรู้ผ่านวิดีโอในห้องเรียนวงในนะครับก็สามารถสมัครเข้าไปได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการซัพพอร์ตกันละกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม